บริษัท CKS INTER จำกัดเป็นผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์ขับเคลื่อนเรือขนาดเล็กคุณภาพสูงได้รับความไว้วางใจทั้งในและนอกประเทศอาทิเช่นรัสเซียสหรัฐอเมริกาด้วยมาตรฐานการผลิตสินค้าจากในโรงงานชั้นนำในประเทศไทยการพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องทำให้อุปกรณ์ขับเคลื่อนเรือหางสั้นอุปกรณ์ขับเคลื่อนเรือหางยาวตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้อย่างดีเยี่ยมร่วมเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเรา